พบกับหนึ่งในความสยองขวัญระดับตำนานของประเทศไทยเรื่องราวของผู้ถูกเหยียบย่ำที่แปลเปลี่ยนมาเป็นผู้ล่าของแบบนี้ลองแล้วทำแล้วมันจะติดตัวพวกมึงไปตายรู้สึกหรือยังล่ะว่าเวลาถูกกระทำมันเจ็บขนาดไหนสวัสดีทุกคนนะครับ Movie in Detail วันนี้ผมจะพาทุกคนหวนนึกถึงต้มข่าไก่ในตำนานกับลองของเรียกได้ว่านี่คือภาพยนตร์แฟนตาซีฮอร์เรอร์ขึ้นหิ่งอีกหนึ่งเรื่องของประเทศไทยจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นหนังที่ผมชอบมากๆคือแม่งมีหลายซีนที่แบบติดอยู่ในความทรงจำเอาออกจากหัวไม่ได้รวมไปถึงอีกหนึ่งไอคอนิกคาแรคเตอร์อย่างครูพนอลองของเนี่ยเข้าฉายครั้งแรกเมื่อปี 2548 กำกับโดยโรนินทีมเนี่ยคือการรวมตัวของผู้กำกับทั้งหมด 7 คนตามนี้เลยซึ่งแต่ละคนโอ้โหโดดเด่นกันมากในแต่ละด้านและที่เราน่าจะได้ยินชื่อกันบ่อยๆนะครับก็คือคุณก้องเกียรติโขมสิริต่อมาในลองของภาค 2 เนี่ยผู้กำกับจะเป็นคุณภาสิทธิ์บุรณจันทร์และคุณอัฏฐธรรมตระกูลแต่คนเขียนบทยังเป็นคนเดิมคือคุณก้องเกียรติโขมสิริแล้วก็จะมีคุณยศพงษ์ผลทรัพย์ร่วมด้วยและคนอื่นในทีมเขาก็จะแยกตัวไปช่วยในงานสร้างต่างๆกระจายกันไปภาพยนตร์เรื่องนี้จัดจำหน่ายโดย Five Star Production ทีนี้มาถึงชื่อภาษาอังกฤษของหนังมันคือ Art of the Devil และผมคิดว่าก็น่าจะยังมีคนงงอยู่ว่าสรุปมันมีกี่ภาคกันแน่ผมจะมาไล่เรียงให้ฟังต้องท้าวความก่อนว่าไอ้ต้นกำเนิดมันจริงๆเนี่ยคือทางค่ายเขาต้องการที่จะทำภาพยนตร์แบบไสยศาสตร์สยองขวัญแล้วก็จะเอาไปขายต่างประเทศเพราะฉะนั้นเรื่องแรกที่ทำขึ้นมาเนี่ยคือ Art of the Devil หรือคนเล่นของเมื่อปี 2547ปรากฏว่ามันไปได้สวยสิ่งที่ตามมาคือลองของภาคแรกแต่ชื่อภาษาอังกฤษมันจะเป็น Art of the Devil 2 ในปี 48 แล้วก็ลองของภาคที่ 2 หรือ Art of the Devil 3 ในปี 2551 ทีนี้ผมก็ต้องเคลียร์คัทไปเลยว่า Storyline เนี่ยระหว่างคนเล่นของกับลองของมันไม่ได้เกี่ยวกันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยและที่ตั้งชื่อว่า Art of the Devil 2 กับ 3 เนี่ยเพราะว่าตอนขายต่างประเทศเขาต้องการให้ต่างชาติรีมายได้ถึงคนเล่นของว่าหนังมันมาทรงนี้นะแต่ในเรื่องไม่ได้เกี่ยวข้องกันอะไรประมาณนั้นอันนี้ก็อ้างอิงจากที่พี่ผู้กำกับเรื่องพนอให้สัมภาษณ์เอาไว้เรามีคนเล่นของมีลองของ1มีลองของ2แล้วต่อมาคือลองของ The Series อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ Storyline หลักอย่างลองของเช่นกันจนมาถึงล่าสุดคือพนอที่ย้อนกลับไปเล่าต้นเรื่องของตัวครูพนอในตอนวัยเด็กและล่าสุดคือทางค่ายประกาศมาแล้วว่าพน2กำลังจะมาในเร็วๆนี้อันนี้ส่วนตัวผมคิดไม่ออกจริงๆว่าจะเล่าไปในเวไหนให้มันสมเหตุสมผลมากที่สุดพอลองของทั้ง2ภาคเนี่ยมันแทบจะไม่มีช่องให้แทรกเลยสตอรี่ไลน์มันแบบล็อกมาเป๊ะๆคือภาพยนตร์เรื่องพนเกิดขึ้นมาได้เนี่ยผมคิดว่าคนเขียนบทเก่งมากเลยนะที่สามารถหลบหลีกไอ้ล็อกพวกนั้นได้แล้วพน2นี่จะเป็นยังไงจะไปเล่ามุมไหนอันนี้ก็ต้องรอชมกันอีกทีนึงก็จากไทม์ไลน์ที่ผมสรุปมาให้นั้นขออนุญาตสโคปเนื้อหาของคลิปนี้เลยก็จะเป็นการวิเคราะห์เจาะลึกเฉพาะต้นตำนานของมันก็คือไทม์ไลน์นี้โอเคอาจจะมีไปแตะเรื่องพนนิดหน่อยแต่หลักๆผมจะพูดถึงลองของทั้ง2ภาคลองของเนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่ก็แยกย้ายกันไปเติบโตหลังจบมัธยมแต่อยู่มาวันนึงสมาชิกในกลุ่มที่ชื่อตะเนี่ยก็ไล่โทรหาทุกคนเลยบอกว่าพ่อเสียแล้วคนที่เหลือก็เห็นว่ามันเป็นจังหวะที่เหมาะเจาะเลยตกลงกันว่าจะไปย้อนวานกันที่บ้านสวนของตะสักหน่อยแล้วนี่เองก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเรื่องย่อประมาณนี้ผมเชื่อว่ารุ่นผมเนี่ยกว่า 90% เคยดูมาหมดละแต่เจนใหม่ๆหรือใครที่ยังไม่เคยดูนั้นก็ต้องบอกว่ารีบปิดคลิปผมแล้วก็ไปดูเลยตอนนี้เพราะว่าต่อจากนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาของภาพยนตร์มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกไอ้ต้นไอเดียของลองของเนี่ยมันมาจากไหนจากบทสัมภาษณ์ของ thaipr.net คุณโขมก้องเกียรติเล่าว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากข่าวที่ดังมากในช่วงนั้นเมื่อปี 2547 คือถ้าพูดขึ้นมาน่าจะมีหลายคนจำได้คือเหตุการณ์ที่แม่ฆาตกรรมลูกสาวเพื่อบูชาพระอินทร์เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่แบบสะท้อนความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ได้น่าหดหู่ที่สุดเคสหนึ่งของประเทศไทยและพี่โขมเขาก็เล่าอีกว่าเดี๋ยวนี้ก็คือช่วงนั้นกลุ่มวัยรุ่นเขาจะนิยมไปสักกันหนังเหนียวกันแล้วก็จะหาอาวุธหามีดอะไรมาฟันทดสอบกันแล้วก็จะมีอีกความเชื่อหนึ่งที่เด็กวัยรุ่นเขาจะเชื่อกันว่าถ้าเราชอบใครเนี่ยให้เอารูปตัวเองมาแปะไว้กับรูปคนนั้นแล้วก็ใส่ไว้ในกระเป๋าตังค์ผมคิดว่าสมัยก่อนน่าจะมีคนเคยทำ พี่โขมเขาก็บอกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันสะท้อนถึงเรื่องไสยศาสตร์ที่ฝังอยู่ในรากเหง้าของคนไทยมาช้านานไม่ว่าจะอยู่ในช่วงอายุไหนก็ตาม
สิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดของลองของนะครับก็คือความสมจริงไม่ว่าจะระเบิดป่าเผากระท่อมถอดเล็บตัดลิ้นคือสุดทุกทางเห็นจะและที่มันสมจริงขนาดนี้เนี่ยเพราะสิ่งที่เรียกว่า practical effect แต่ก่อนที่จะพูดถึง practical effect ผมขอพูดถึงสิ่งนี้ก่อนคือ special effect หรือที่เราเรียกย่อๆกันว่า SFX มันคือเทคนิคพิเศษที่ใช้ในการสร้างภาพยนตร์เป็นการใช้เทคนิคเหล่านั้นขณะถ่ายทำหน้ากล้องเช่นใช้ระเบิดใช้สลิงใช้เครื่องมือต่างๆช่วยอะไรพวกนั้นคำต่อมาคือ visual effect คือเทคนิคพิเศษด้านงานภาพที่จะทำหลังถ่ายเสร็จแล้วคือมันจะอยู่ในโปรเซสของ post production ที่เรารู้จักกันก็จะเป็น CGI แล้วมันไม่ได้มีแค่ CGI นะครับมันจะมีหลายอย่างมากเช่น motion capture เทคนิค composition chroma key matte painting คือเด็กฟิล์มเขาจะรู้กันแต่ถ้าถามว่าผมรู้เรื่องเหล่านี้ละเอียดไหมไม่เลย แต่ก็อาจจะมีสักโอกาสหนึ่งที่ผมจะไปศึกษาแล้วก็อยากจะทำคลิปให้คนทั่วๆไปอย่างเราๆเนี่ยได้รู้จักกับมันมากขึ้นคราวนี้ผมอยากจะชวนมาดูตรงนี้นิดนึงหลายคนอาจจะสงสัยซึ่งตอนแรกผมเองก็สงสัยไอ้ FX เนี่ยมันคืออะไรวะจริงๆแล้วมันคือเอฟเฟกต์นั่นแหละจะสังเกตนะครับว่ามันอ่านออกเสียงคล้ายกัน FX Effect FX Effect เขาก็เลยย่อมันเป็น FX ไปเลยแต่มันจะมีอีกอันนึงคือ Sound Effect อันนี้เขาจะไม่ย่อเพราะมันจะไปซ้ำกับ Special Effect ทีนี้กลับมาที่ Practical Effect ไอ้ Practical เนี่ยมันอยู่ตรงไหนจาก definition ที่ผมพูดไปแน่นอนมันคือหนึ่งใน Special Effect นั่นเองคือสิ่งของวัตถุหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราสร้างขึ้นทำขึ้นเห็นได้เป็นตัวเป็นตนเห็นได้ด้วยตาเปล่าขณะถ่ายทำซึ่งลองของนั้นกว่า 80-90% เป็น practical effect ทั้งสิ้นนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงสมจริงได้ขนาดนี้มาถึงอีกประเด็นหนึ่งที่น่ากลัวไม่แพ้กันคือเขาเคลมมาเลยว่าบทสวดในเรื่องเนี่ยเป็นบทสวดจริงทั้งหมดอ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ของผู้จัดการออนไลน์แล้วก็ไทย PR.net เมื่อปี 2551 คุณมะหมี่เขาเล่าว่าตลอดการถ่ายทำมันจะมีอุปสรรคอยู่เสมอมีครั้งหนึ่งพี่มะหมี่บอกว่าหลังจากถ่ายซีนที่ต้องท่องบทสวดเสร็จแล้วเขาก็จะไปเข้าห้องน้ำทีนี้เดินลงบันไดมาปรากฏว่าพี่เขารู้สึกว่ามีคนเดินตามแล้วก็ถีบจากด้านหลังจนถลายตกบันไดมาเลยคือณสถานการณ์ตรงนั้นน่ะไม่มีใครอยู่แต่พี่เขารู้สึกว่ามีคนอยู่ด้านหลังพี่มะหมี่เขาก็ยังบอกอีกว่าสถานที่ส่วนใหญ่ในเรื่องมีประวัติทั้งหมดเช่นโกดังล้างบ้างป่าช้าบ้างคือทุกครั้งที่เจออะไรแปลกๆมันมักจะเกิดขึ้นหลังซีนที่ถ่ายฉากที่ท่องบทสวดนั่นเองอย่างซีนนี้คือซีนที่ครูพนเนี่ยเอาเหล็กเสียบกระดาษมาเจาะขาตัวเองพี่มะหมี่เขาบอกว่าตอนถ่ายก็มันต้องท่องบทสวดไปด้วยถ่ายไปสักพักเริ่มรู้สึกว่าแทงขาตัวเองแรงขึ้นจนเลือดมันออกจริงๆผู้กำกับสั่งคัดแล้วก็ยังไม่อยู่จนทีมงานต้องเข้าไปประชิดตัวแล้วก็พาส่งโรงพยาบาลพี่มะหมี่เขาบอกว่าตอนนั้นน่ะไม่รู้สึกตัวคือรู้ตัวอีกทีตอนที่ทีมงานเข้ามาแล้วไอ้เรื่องเล่าเหล่านี้เนี่ยผมไม่แน่ใจจริงๆว่ามันจริง 100% มากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะครับผมอยากให้มันทรมานที่สุดพวกมึงต้องกินเนื้อของคนที่ปล่อยก็จะได้วิชาของคนนั้นเข้าไปอยู่ในตัว ทีนี้ผมจะขออนุญาตเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าสตอรี่ไลน์ทั้งหมดของมันเนี่ยเป็นมาอย่างไงต้องบอกเลยนะครับว่าคร่าวๆจริงๆเพราะว่ามีหลายช่องมากแล้วที่ทำแบบว่าละเอียดสุดๆเพราะฉะนั้นผมจะคร่าวๆแล้วกันคือถ้าเรามาไล่ไทม์ไลน์ดีๆแล้วก็ต้องบอกว่าเหตุการณ์แรกสุดคือภาพยนตร์เรื่องพนอที่ย้อนไปเล่าตั้งแต่ครูพนอเกิดเขาก็จะบอกเหตุผลว่าทำไมครูพนอถึงได้มีอำนาจมากขนาดนั้นไปเกี่ยวพันกับลัทธิที่บูชาเทพสามตาจนตอนจบของเรื่องเธอก็ได้คืนพลังคืนของทั้งหมดกลับไปแต่แน่นอนมันยังมีบางส่วนที่ติดอยู่นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมครูพนอในลองของถึงดูมีพลังอำนาจมีอะไรมากขนาดนั้นไทม์ไลน์ต่อมาคือเริ่มต้นที่ลองของภาค 2ที่พ่อของตาหรืออาจารย์ประเวศเนี่ยมาที่โรงเรียนแล้วก็จะหาครูมาติวให้น้องสาวของเดือนที่เป็นเมียเพราะน้องของเดือนจะสอบเข้าพยาบาลและครูที่ต้องมาติวนั้นก็คือครูพนอนั่นเองจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆมากมายอาจารย์ประเวศฆ่าเมียตัวเองด้วยการทำของเอายาพิษให้กินเพราะว่าหลงเสน่ห์ครูพนอแล้วครูพนอก็กลายมาเป็นแม่เลี้ยงของตา
แล้วก็จะเกิดเหตุการณ์ในช่วงมัธยมในรองของภาคหนึ่งที่มีไอ้โค้ดโอลานไอ้กลุ่มของตะไปมีเรื่องกับโค้ดโอลานมีการมาแฉครูพนอทำของใส่กันไปใส่กันมาจนครูพนอต้องไปกินเนื้อของคนที่ทำของใส่เพื่อเอาชีวิตรอดแน่นอนว่าของอับปรีทั้งหมดเข้ามาอยู่ในตัวของเธอจนเสียสติแล้วก็เข้าโรงพยาบาลไปและทุกคนก็จบม.6 ก็แยกย้ายกันไปไอ้ตะก็กลับมาที่บ้านของครอบครัวฝั่งแม่ที่เป็นนาเกลือในรองของภาค2คือครอบครัวของแม่ตะเขารับไม่ได้ที่ครูพนอมาเป็นต้นเหตุทำให้ทุกสิ่งมันพังไปหมดให้เดือนต้องตายเขาก็เลยเก็บศพเดือนไว้เพื่อที่จะรอวันให้ตาโตขึ้นแล้วก็ทำพิธีย้ายขวัญของเดือนมาไว้ในร่างของครูพนอจนก็เกิดเหตุการณ์ในกลองของภาค2ที่ทุกคนรวมหัวกันจับครูพนอออกมาจากโรงพยาบาลแล้วก็ทำพิธีปลุกเดือนขึ้นมาแต่ก็เกิดความผิดพลาดทีนี้ครูก็ไล่เก็บทุกคนไม่เหลือเลยตาก็ตายเหตุการณ์ผ่านไปมาถึงในรองของภาคแรกที่ตะหลอกให้เพื่อนทุกคนกลับมาที่บ้านสวนบ้านฝั่งพ่อที่เป็นสวนมะพร้าวเพราะว่าอยากให้ทุกคนนั้นได้เผชิญชะตากรรมเดียวกับเขาและสุดท้ายครูพนอก็โดนตำรวจวิสามันในกระท่อมเป็นอันปิดฉากรองของจากที่ผมได้เล่าให้ฟังเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่าสตอรี่ไลน์ไทม์ไลน์ของเนื้อเรื่องเนี่ยมันมีความซ้อนแทรกคาบเกี่ยวกันอยู่ตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆคือบทภาพยนตร์คือเดาว่าตอนทำรองของภาคแรกเขาคงไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะมีภาคต่อแต่พอมีภาค2แล้วมันกลับถูกออกแบบมาได้แยบยลแนบสนิทไปกับเส้นเรื่องมากๆเป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆในรองของคือทุกดีเทลทุกปมทุกจุดรองของภาค2ตามปิดได้หมดมาถึงอีกไอคอนิกคาแรคเตอร์แห่งโลกภาพยนตร์สยองขวัญกับครูพนอพี่มะหมี่ได้ทำให้ตัวละครพนอนั้นดูแข็งกร้าวโฉบเฉี่ยวทว่าแฝงด้วยความเปราะบางไว้ภายในต้องยอมรับเลยนะครับว่าคุณมะหมี่ถ่ายทอดตัวละครนี้ออกมาได้แบบน่าจดจำมากๆประเด็นแรกที่ผมจะพูดถึงคือบาดแผลทางใจหรือ psychological trauma ครูพนอเนี่ยเรียกได้ว่าสะบักสะบอมโชคเลือดสุดๆเริ่มตั้งแต่เกิดมาแม่ก็ไม่ยอมรับคนทั้งหมู่บ้านก็พากันรังเกียจโดนคนที่ไว้ใจหักหลังเพื่อนสนิทก็มาตายแม่ก็มาตายไหนจะมีพ่อที่เป็นเจ้าลัทธิไปพัวพันกับลัทธิพวกนั้นอีกโอ้โหในวัยที่อายุยังไม่ถึง20แต่เจอเรื่องหนักหนาได้ขนาดนี้เนี่ยและตอนจบพนอก็ลืมเรื่องราวทุกอย่างในเชิงเนื้อหาก็คงเป็นอีกเหตุผลที่ซัพพอร์ตแล้วว่าทำไมในรองของไม่เคยมีการเมนชั่นถึงอะไรพวกนี้ในนั้นเลยและผมคิดว่าทางค่ายคงเล็งเห็นว่าพนอมันสามารถไปต่อได้ก็เลยรีเซ็ตตรงนี้เพื่อให้มันเล่าต่อได้อย่างไม่บีบบังคับมากนักเพราะถ้าไม่รีเซ็ตและผมเป็นคนเขียนบทก็กุมขมับเหมือนกันนะและถ้าว่ากันในเชิงการแพทย์เคสทางจิตเวชที่หลงลืมเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยถ้าเฉพาะอาการเราจะเรียกว่า amnesia คือ memory loss หรือการสูญเสียความทรงจำทีนี้มันมีหลายประเภทมากที่แยกย่อยไปเยอะแต่อันที่น่าจะเข้าได้ที่สุดกับพนอนั้นก็คือ dissociative amnesia เป็นการสูญเสียความทรงจำที่มักเกิดเมื่อคนไข้เกิดความขับข้องใจเกิดเมื่อคนไข้รู้สึกผิดหวังมากๆไม่เป็นไปตามที่คาดไว้หรือคนไข้พบเจอกับอะไรที่มันทรมามากๆกับจิตใจเราจะเรียกว่า traumatic event เหตุการณ์ที่มันแบบทำให้เกิดบาดแผลทางใจสุดๆสิ่งเหล่านี้ก็จะไปกระตุ้นให้เกิด amnesia ชนิดนี้ได้คือมันอาจจะสูญเสียทั้ง short term กับ long term short term memory loss คือความทรงจำระยะสั้นเช่นจำไม่ได้ว่าตอนเช้ากินข้าวอะไรไปจำไม่ได้ว่ากินไปแล้วก็จะเดินมาตักกินอีกจานส่วน long term memory loss จำพ่อแม่ตัวเองไม่ได้จำชื่อตัวเองไม่ได้จำเหตุการณ์ในอดีตบางเหตุการณ์ไม่ได้ลืมวิธีกินข้าวลืมวิธีขับรถอะไรพวกเนี้ยบางคนถึงขั้นลืมอัตลักษณ์ของตัวเองแล้วมันก็จะเกิดเป็น identity ใหม่ขึ้นมาคือกลายเป็นอีกคนหนึ่งไปเลยทีนี้ย้อนกลับมาที่ครูพนอพอสูญเสียความทรงจำในตอนจบของพนอเนี่ยไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ในทางจิตเวชแล้วการที่คนไข้ลืมไม่ได้แปลว่าแผลนั้นจะหายไปแน่นอนทรมาทางใจมันยังคงซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกของครูพนอกระทั่งโตขึ้นและทรมาติกอีเวนต์ต่างๆก็กระหน่ำใส่ครูพนอไม่ยั้งไม่ว่าจะเป็นโดนทุกคนทำของใส่โดนกลั่นแกล้งโดนบูลลี่ทำเสน่ห์ใส่ทำของกะเอาตายบ้างไหนจะตายแล้วตายอีกวิญญาณออกจากร่างโดนกระทำโดนเอาลูกออกมาแต่ละอย่างแม่งหนักหน่วงจริงซึ่งถ้าเราไล่ดูดีๆแล้วต้นตอทั้งหมดคือความเสน่ห์แรงของครูพนอนั่นเอง
และในตอนจบของลองของภาค2เขาก็จะเผยตรงนี้ว่าทำไมครูพนถึงมีเสน่ห์ขนาดนั้นคือตอนสักประถมมัธยมเนี่ยน่าจะไม่เกินม.ต้นนางไม่ใช่พิมพ์นิยมที่คนมองว่าสวยมีแต่เพื่อนลุมแกล้งลุมบูลลี่ครูไม่เห็นก็ไม่ว่านางก็เลยไปหาหมอไสยศาสตร์คนหนึ่งแล้วก็บอกว่าให้ทำเสน่ห์ใส่ตัวเองเพราะว่าอยากให้มีคนรักนี่เองก็เป็นจุดเริ่มต้นของเวรกรรมที่หมุนวงล้อมาจากตัวเธอเองทั้งสิ้นแต่ในภาพยนตร์พนเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่าไม่มีซีนที่พนทำของใส่ตัวเองและไอตอนที่เธอกลับมาสวยเนี่ยมันเหมือนจะโตไปกว่าวัยในลองของภาค2ที่เราได้เห็นกันซะอีกอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันยังไงแต่ถ้าให้หาเหตุผลมารองรับเนี่ยก็อาจจะเป็นประมาณว่าหมอไสยศาสตร์คนนั้นไม่ได้ทำของให้พนในวันนั้นเพราะเราก็ไม่ได้เห็นนะครับว่ามีการทำของจริงๆหรือเปล่าเห็นแค่พนที่เอ่ยปากขออีกสิ่งที่เห็นได้ชัดนะครับก็คือเซลฟ์เอสตีมของพนนั้นต่ำมากๆเซลฟ์เอสตีมคืออะไรมันคือการเห็นคุณค่าในตัวเองการยอมรับตัวเองมองตัวเองในเชิงโพสิทีฟซึ่งพนนั้นแทบไม่มีเลยจนเธอเลือกที่จะทำของใส่ตัวเองเพื่อสิ่งที่ใฝ่หาสูงสุดในจิตใจคือการได้รับการยอมรับจากผู้คนรอบข้างและสังคมกระทั่งนำพาไปสู่จุดที่ถล่ำลึกแล้วก็ไม่อาจหวนกลับมาได้นั่นก็คือการล้างแค้นถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเวลาที่คนเราได้แก้แค้นใครสักคนที่มากระทำคุกคามเราเนี่ยหรือแม้แต่เราได้เห็นอะไรที่มันเป็นการเอาคืนที่สากระจายคือสมองมันจะหลั่งโดปามีนออกมาไอโดปามีนก็จะเกี่ยวข้องกับโรคทางจิตเวชแล้วก็โรคทางกายหลายอย่างแต่หลักๆคือมันเป็นสารสื่อประสาทหรือนิวโรทรานสมิเตอร์ที่ขับเคลื่อนอารมณ์ในเชิงบวกหรือทำให้เรามีความสุขนั่นเองแต่อีกสิ่งที่เกิดควบคู่กันไปก็คือการไปกระตุ้นให้ทรมาติกอีเวนต์นั้นๆเกิดขึ้นซ้ำๆไม่ว่าจะการหวนนึกถึงมันความรู้สึกแย่ๆต่างๆความเศร้าความเจ็บปวดทุกอย่างมันจะหวนกลับมาหมดเลยคือในมนุษย์ปกติที่ยังมีสามัญสำนึกมีความยับยั้งชั่งใจเนี่ยเอาง่ายๆคือยังไม่ข้ามเส้นไปเขาก็จะมีการลังเลนะครับกำกวมในความคิดซึ่งในความลังเลความกำกวมทางความคิดของครูพนเนี่ยเห็นได้จากฉากนี้ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการล้างแค้นที่ตามมาสีหน้าของเธอดูมีความจำใจฝืนทนต่างกับพนตอนที่ได้ข้ามเส้นมาแล้วลิบลับหรือแม้แต่การล้างแค้นล็อตแรกในลองของภาค2เนี่ยที่เกิดกับครอบครัวฝั่งแม่ของตาหลายซีนแสดงให้เราเห็นถึงความบอบช้ำของครูพนรวมไปถึงซีนนี้ที่มันกระแทกใจผมมากๆรู้สึกหรือยังล่ะว่าเวลาถูกกระทำมันเจ็บขนาดไหนหรือแม้แต่ในตอนจบเองที่พระพายเรือมาที่ท่าน้ำแล้วก็พูดเตือนสติเธอก็ได้หวนนึกถึงสิ่งที่ตัวเองได้กระทำลงไปหวนนึกถึงต้นตอที่เริ่มมาจากตัวเธอเองและเสียน้ำตาให้กับมันผมว่าลึกๆแล้วยังมีบางส่วนที่ครูพนไม่อยากทำให้เรื่องมันเลวร้ายได้ขนาดนี้แต่ด้วยอัปปรีวิชาที่ไหลเข้ามาเนี่ยด้วยความไม่ปกติของเทพสามตาที่สถิตอยู่ในร่างบวกกับการถูกกระทำย่ำยีของเธอทุกปัจจัยมันผลักดันให้เธอข้ามเส้นมาอย่างไม่มีวันกลับแล้วไอ้เทพสามตาเนี่ยมันมีอยู่จริงไหมผมต้องบอกไว้นะตรงนี้เลยว่าไม่มีเท่าที่ภาพยนตร์บอกเราเทพสามตาเป็นเสมือนเทพสูงสุดของเหล่าคนเล่นของและสามารถเข้าไปสถิตอยู่ในร่างของคนเหล่านั้นได้แน่นอนว่าใครได้ไปเนี่ยก็จะมีอาคมกล้าแกร่งสามารถสกัดของที่มันย้อนเข้าตัวได้แต่ดูทรงๆแล้วเทพสามตาก็เหมือนจะเลือกร่างสถิตเหมือนกันนะครับอารมณ์เอาแต่ใจเหมือนแบบฟีนิกซ์ที่อยู่ในร่างของจีนเกรย์หน่อยเหมือนเทพสามตามันไม่ยอมรับร่างอาจารย์ดิดนี่สักเท่าไหร่คือมันหามานานมากแต่ก็ไม่ได้สักทีนี้ผมก็เลยลองไปค้นดูว่าตามความเชื่อในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเทพสามตามันมีไหมปรากฏว่าไปเจออยู่องค์หนึ่งทางฝั่งจีนที่ชื่อหยางเจี้ยนซึ่งดูแล้วประวัติไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับการเล่นของหรือเนื้อเรื่องในลองของเลยแต่คิดว่ารูปลักษณ์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งเลฟเหมือนกันนะครับส่วนเลฟต่อมาคือความเชื่อเรื่องตาที่3ตาที่3เนี่ยคือ1ในจักระทั้งหมด7จุดของมนุษย์แต่ละจุดเขาก็จะมีชื่อเรียกต่างกันตาที่3คือจักระที่6หรือที่เราเรียกว่าอาชนะจักระจะอยู่บริเวณใจกลางศีรษะบริเวณหน้าผากคือตามโยคะศาสตร์แล้วเขาจะบอกว่าจักระของมนุษย์เสมือนศูนย์รวมพลังงานหรือ Force Center ที่อยู่ในลักษณะเหมือนวงล้อหมุนวนการทำให้จักระทั้ง7เนี่ยอยู่ในสภาพสมดุลจะทำให้แต่ละด้านของมนุษย์ได้รับการพัฒนาอย่างจักระที่6เนี่ยหรือตาที่3เขาบอกว่าเป็นศูนย์กลางของการรับรู้ภายในสติปัญญาสัญชาตญาณการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณทีนี้ศาสตร์นี้มันก็จะไปผูกโยงกับวิทยาศาสตร์ก็คือต่อมไพเนียลซึ่งถ้าเราดูตำแหน่งตามอนาโตมีนั้นมันจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันกับอาชนะจักระพอดี
ไอไพเนียลแกลนด์เนี่ยจะหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่าเมลาโทนินมันจะไปมีส่วนสำคัญเกี่ยวกับการเจริญพันธุ์แล้วก็เกี่ยวข้องกับวงจรการนอนของมนุษย์เพราะฉะนั้นตามศาสตร์โยคะแล้วเขาก็จะบอกว่าถ้าเราฝึกจักระนี้ให้สมดุลมันจะช่วยให้เราหลับได้ง่ายขึ้นมีคุณภาพการนอนที่ดีขึ้นสามารถเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณทั้งภายในและภายนอกได้มากขึ้นนี่ก็เป็นเลฟทั้ง2 อย่างที่ผมคิดว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสร้างเทพ3 ตาขึ้นมาทีนี้ถ้าเรามองในแง่ของการตีความไอเทพ3 ตาเนี่ยผมคิดว่ามันเหมือนอำนาจที่มนุษย์ใฝ่หาไม่ว่าจะตำแหน่งหน้าที่ยศถาบรรดาศักดิ์เงินทองของมีค่าทุกคนทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ได้มันมาครองและถ้าให้พูดในเชิงจิตวิทยาแล้วทฤษฎีที่ใกล้เคียงที่สุดก็น่าจะเป็นทฤษฎีลำดับขั้นความต้องการของมาสโลว์คือมันเป็นแนวคิดทางจิตวิทยาของอับราฮัมมาสโลว์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 1943 เขาบอกว่ามนุษย์จะถูกกระตุ้นให้เติมเต็มความต้องการขั้นพื้นฐานอันดับแรกๆก่อนแล้วมันค่อยพัฒนาขึ้นไปอีกอันดับแรกคือด้านกายภาพพวกปัจจัยพื้นฐานที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้เช่นอาหารน้ำที่นอนอากาศบริสุทธิ์ต่อมาคือด้าน safety security ความมั่นคงความปลอดภัยด้านความรักและความรู้สึกเป็นเจ้าของเหนือไปกว่านั้นคือการได้รับการเคารพและขั้นสูงสุดคือการบรรลุเป้าหมายหรือความสมบูรณ์ของชีวิตจะเห็นได้ว่านี้ในเรื่อง self actualization อยู่บนสุดเลยมันคือขั้นสูงสุดแห่งความต้องการของมนุษย์แต่ละคนซึ่งก็จะไม่เหมือนกันแตกต่างกันไปตามปัจเจกบุคคลและถ้าเราเทียบตามทฤษฎีนี้ไอเทพ3 ตานั้นก็คืออำนาจสูงสุดที่เราคนเล่นของใฝ่หาและเปรียบเสมือนนีดขั้นสูงสุดตามทฤษฎีนี้ด้วยเช่นกันโหต้มข่าไก่น่ากินจังเลยครู น่ากินก็ยกไปกินทั้งหม้อเลยสิจ๊ะนู่นแน่ยังมีห่อหมกอีกนะเอาไปกินให้หมดเลยนะไอเด็กระยำพวกแกมันสกปรกผมว่าเกินครึ่งถ้าพูดถึงลองของปุ๊บต้องนึกถึงต้มข่าไก่สูตรพิเศษของครูพนอที่ใครกินก็ต้องติดใจคือครั้งแรกที่ดูแม่งแบบกูไม่อยากอาหารไปเป็นอาทิตย์และการเล่นประเด็นเรื่องการกินเนื้อมนุษย์ของภาพยนตร์สยองขวัญเนี่ยมันมีผลกระทบเท่าที่ผมจำได้มันจะมีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องเชือดก่อนชิมตอนแรกที่ค่ายปล่อยออกมาเนี่ยเขาใช้ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อคนทีนี้นอกจากกองเซ็นเซอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาตรวจเรื่องงานภาพยนตร์มันไปมีเอฟเฟกต์ต่อผู้คนที่ได้ยินชื่อนี้เขาก็เลยเปลี่ยนไปเป็นเชือดก่อนชิมและในลองของเนี่ยก็เล่นประเด็นนี้ได้น่ากลัวชิบหายผมก็เลยอยากจะชวนทุกคนให้มารู้จักกับคำนี้คือคำว่า cannibalism ถ้าในเชิงวิทยาศาสตร์มันคือการที่สิ่งมีชีวิตกินสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในสปีชีส์เดียวกันเป็นอาหารคือจะไม่ได้จำกัดเฉพาะมนุษย์ถ้าจะสื่อถึงพฤติกรรมการกินเนื้อมนุษย์ของมนุษย์ด้วยกันเนี่ยเขาจะเติมคำว่า human เข้าไปแล้วก็จะเรียกคนกลุ่มนี้ว่า cannibal แต่ในทางมนุษยวิทยาแล้วไอ้ cannibalism เขาก็จะหมายถึงพฤติกรรมการกินเนื้อมนุษย์หรืออวัยวะของมนุษย์โดยมนุษย์นั่นเองเช่นที่เราน่าจะพอรู้กันคือตามลุ่มแม่น้ำอเมซอนแต่ถ้าเราเอาคติเอาความคิดของเราสมัยนี้มองไปยัง cannibalism ก็อาจจะรู้สึกป่าเถื่อนโหดร้ายเป็นอะไรที่ผิดแต่ในเชิงมนุษยวิทยาแล้วเราต้องมองหลายๆแง่มุมเราไม่เอาคติของเราไปตัดสินสิ่งต่างๆคือคนบางกลุ่มบางชนเผ่าเขาไม่ได้กินเพื่อการดำรงอยู่อย่างเดียวมันจะมีเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมความเชื่อที่เข้ามาตีกรอบเช่นชนเผ่าวาลีในบราซิลคือชนเผ่านี้เวลามีคนตายเนี่ยเขาก็จะเอามาย่างไฟประกอบอาหารซึ่งญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตก็จะต้องร่วมกินเนื้อผู้เสียชีวิตด้วยถ้าไม่กินเขาจะถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติผู้ตายชาววาลีเขาเชื่อว่าการทำแบบนี้เป็นการระลึกถึงผู้วายชนช่วยบรรเทาความโศกเศร้าได้คือวัฒนธรรมแบบนี้เขาก็จะเรียกว่า endo-cannibalism endo มันเป็น prefix ที่แปลว่าภายในข้างในเพราะฉะนั้น endo-cannibalism มันก็คือพฤติกรรมการกินเนื้อมนุษย์ในชุมชนเดียวกันนั่นเองมันจะมีอีกคำหนึ่งคือ exo-cannibalism ไอ้ exo เนี่ยมันแปลว่าภายนอกข้างนอกอันนี้ก็จะหมายถึงการกินเนื้อมนุษย์ที่เป็นคนนอกชุมชนเช่นการฆ่าศัตรูแล้วก็เอาเนื้อมากินเพื่อประกาศชัยชนะคือการมองในเชิงมนุษยวิทยาเป็นอะไรที่ผมชอบมากเพราะมันได้เห็นหลายๆด้านหลายแง่มุมแต่แน่นอนว่าในลองของเป็นการกระทำที่ผิดเพราะมันคือการฆาตกรรมแล้วมีคนสงสัยเหมือนผมไหมว่าไอ้เนื้อมนุษย์เนี่ยมันรสชาติยังไงคือไม่ได้อยากจะกินนะทีนี้ผมก็เลยลองไปหาข้อมูลดูปรากฏว่าไปเจอรายการหนึ่งของ BBC ที่ชื่อ Secret of Everything คือพิธีกรคนนี้เนี่ยเขาเอาเนื้อต้นขาที่เป็นมัสเซิลกล้ามเนื้อบริเวณนั้นน่ะไปชิ้นหนึ่งชิ้นเล็กๆแล้วก็จะไปผ่านกระบวนการต่างๆจนสามารถทานได้แค่ฟังก็แหวะแล้วตอนแรกนางก็ดมก่อนเขาบอกว่ากลิ่นน่ะมันเหมือนเนื้อหมูเนื้อไก่แต่คาวกว่ามากๆทีนี้ตอนจบรายการนางเอาไปมิกซ์กับเนื้อหมูแล้วก็มาทำเบอร์เกอร์กิน
เอาจริงๆผมไม่แน่ใจว่าเขากินจริงไหมหรือมันเป็นแค่รูปแบบรายการเฉยๆแม่งตลกร้ายจนดูไม่ออกเลยแต่มันจะมีช่วงหนึ่งนะครับเขาบอกว่าการกินเนื้อมนุษย์ผิดกฎหมายแม้ว่าจะเป็นเนื้อตัวเองก็ตามถ้ายึดตรงนี้ผมก็ว่าเขาไม่ได้กินจริงหรอกเพราะไม่งั้นก็คงโดนจับไปแล้วและในแง่กฎหมายคือผมพยายามหาเรื่องความผิดฐานบริโภคเนื้อมนุษย์อะไรทำนองนั้นแต่ก็ยังไม่เจออะไรที่แบบตรงเป๊ะๆทุกคีย์เวิร์ดขนาดนั้นก็อันนี้ถ้าใครมีความรู้เรื่องกฎหมายที่แบบสามารถเข้าได้ก็คอมเมนต์แชร์กันได้นะครับแต่ผมคิดว่ามันคงพ่วงหลายข้อหาเช่นการฆาตกรรมการค้ามนุษย์การกระทำปิดบังซ่อนเร้นศพอะไรทั้งนั้นซึ่งประมวลกฎหมายอาญาที่พอจะเข้าได้ก็คือมาตรา199จะพูดถึงเกี่ยวกับการลอบฝังการย้ายการทำลายศพหรือส่วนของศพเพื่อปิดบังการเกิดการตายหรือเหตุแห่งการตายนั่นเองมันจะกินบ้านเรา ทีนี้มาถึงสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนมากๆคือความเชื่อต่างๆพิธีกรรมประหลาดผมขอเริ่มด้วยอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วกันเพราะคิดว่าน่าจะมีหลายช่องแล้วที่ทำคลิปอันแรกก็คือในลองของภาคแรกเนี่ยที่ตัวละครพากันไปไหว้สิ่งที่ตัวเองคิดว่าศักดิ์สิทธิ์แต่พอหันกลับไปธูปที่ทุกคนปักไว้มันทิ่มลงดินหมดเลยคือไอ้ธูปปักลงดินมันมีหลายแนวคิดแต่หลักๆคือเขาจะเชื่อกันว่าเป็นการสื่อสารกับสิ่งที่ไม่ดีตรงข้ามกับการปักธูปปกติที่เป็นการสื่อสารกับสิ่งที่เป็น positive บางที่เขาก็จะเชื่อว่าเป็นการเชิญวิญญาณเร่ร่อนเป็นการสะกดวิญญาณบ้างก็บอกว่าธูปที่ปักหัวทิ่มดินจะสื่อถึงคำขอของเราที่จะให้ผลตรงกันข้ามต่อมาคือการแช่ว่านไอ้การแช่ว่านเนี่ยมันเป็นพิธีกรรมของสำนักวัดเขาอ้อจังหวัดพัทลุงเขาจะเชื่อว่าคือจะแช่เพื่อรักษาโรคภัยไข้เจ็บโรคผิวหนังปวดกระดูกปวดข้อเลือดลมต่างๆเชื่อว่าจะช่วยเสริมพลังชีวิตอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดจากอันตรายต่อมาคือเรื่องขวัญความเชื่อเรื่องขวัญเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นความเชื่อเก่าแก่มากกว่า1,000 ปีเลยเป็นสิ่งดั้งเดิมที่เชื่อมาตั้งแต่ศาสนาผีหรือการนับถือผีในสมัยก่อนคือพอมีคนตายเนี่ยสมัยนั้นเขาจะเชื่อว่าขวัญหนีออกจากร่างมันก็เลยเกิดพิธีศพขึ้นมาเพื่อที่เราจะสวดเรียกขวัญที่หนีออกไปเนี่ยกลับมาเอาจริงๆตามหลักพุทธแล้วการสวดอภิธรรมศพไม่ได้มีชัดเจนคือมันเหมือนเป็นการประยุกต์ให้เข้ากับศาสนาผีและความเชื่อเรื่องขวัญในสมัยนั้นมากกว่าถ้าฟังแบบนี้หลายคนก็น่าจะคิดว่าขวัญมันก็น่าจะเหมือนวิญญาณแต่ดั้งเดิมแล้วเขาบอกว่าขวัญไม่ใช่วิญญาณเขาเชื่อว่าคนตายวิญญาณก็จะไปจุติในภพใหม่แต่ขวัญมันยังคงล่องลอยอยู่ทั่วไปและขวัญมันอยู่กลางกระหม่อมเราเป็นที่มาของความเชื่อเรื่องการห้ามเขกหัวตบหัวของคนสมัยก่อนเพราะว่ากลัวขวัญจะกระเจิงออกไปนั่นเองมาถึงอีกตัวละครที่สะท้อนสิ่งเหล่านี้ได้มากที่สุดก็คือย่าทวดของตาเช่นฉากนี้ที่ครอบครัวเอาศพของเดือนมาเก็บเนี่ยจะเห็นได้ว่าย่านั้นถือตะเกียงกับกระดิ่งตะเกียงเขาจะมีความเชื่อเปรียบเปยว่าเปลวไฟคือชีวิตไส้คืออายุไขและน้ำมันคือบุญส่วนกระดิ่งคือสมัยก่อนระฆังในวัดเนี่ยมันมีบทบาทสำคัญเช่นบอกเวลาของชาวบ้านการเรียกประชุมเป็นต้นเพราะฉะนั้นความเชื่อว่าถ้าทำบุญด้วยระฆังแล้วก็จะได้บุญเยอะได้บุญหนักแต่พอเวลาผ่านมาถึงปัจจุบันมันก็ค่อยๆเปลี่ยนมาเป็นกระดิ่งแทนเพราะน้ำหนักมันเบากว่าหาได้ง่ายกว่าคือถ้ามองตามนี้เนี่ยกระดิ่งมันก็อาจจะเปรียบเสมือนบุญนั่นเองหรือถ้ามองในอีกความเชื่อหนึ่งก็จะบอกได้ว่าเปลวไฟจากตะเกียงหรือเสียงจากกระดิ่งจะคอยนำทางวิญญาณของผู้วายชนและซีนนี้ที่ผมสะดุดมากๆว่าย่าแกทำอะไรวะเอาเหมือนกลวยๆมาแล้วก็ใส่เหมือนข้าวเปลือกแล้วก็ทอยพอออกมาก็จะมีเหมือนกระดูกอะไรสักอย่างแล้วแกก็บอกอัปปี้ผีจะกินบ้านเราอะไรเงี้ยผมก็เลยลองไปเสิร์ชดูปลุกวิญญาณโคนันขึ้นมาปรากฏว่าไม่เจอพิธีกรรมหรือว่าความเชื่ออะไรที่มันใกล้เคียงเลยแต่ไปเจออันนึงมามันคือการทำนายด้วยกระดูกไก่อันนี้อ้างอิงจากสิ่งพิมพ์วิชาการของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเล่มนี้เขาบอกว่าไอการทำนายด้วยกระดูกไก่เนี่ยที่เขาไปศึกษามาคือชุมชนบ้านห้วยน้ำขุ่นจังหวัดเชียงรายมันเป็นความเชื่อในกลุ่มชาติพันธุ์ล้วไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยคือชุมชนนี้เนี่ยเป็นที่เดียวที่ยังมีตำราเรื่องการทำนายกระดูกไก่อยู่และในตำรามันก็จะเขียนด้วยอักษรทำล้านนาแบบดั้งเดิมเลยเขาบอกว่าขั้นตอนคือผู้ที่ต้องการจะทำนายจะต้องเอาไก่บ้านตัวเองที่เลี้ยงไว้มาทำให้เสียชีวิตด้วยวิธีไหนก็ได้แล้วก็เอาไปต้มน้ำพอสุกดีแล้วก็จะเอาไปให้หมอไก่ดูคือคนที่ทำนายนั่นแหละเขาจะเรียกหมอไก่และเขาก็จะทำนายตามลักษณะของกระดูกไก่รูแบบนี้คืออะไรหงอนโปนแบบนี้คืออะไรลักษณะแบบนี้คืออะไรคือมันมีเป็น100แบบทีนี้ผมก็พยายามหาอะไรมาซัพพอร์ตเนาะพยายามดูในเรื่องว่าย่าทวดแกเป็นคนที่ไหนวะเป็นคนเชียงรายหรือเปล่าหรือมีเชื้อทางล้านนาหรือเปล่าก็ไปเจอซีนที่ตาโดนจับก็รู้ได้ว่าไอ้เรื่องทั้งหมดทั้งมวลบ้านที่อยู่ในหนังเนี่ยคือจังหวัดสมุทรสงคราม
ทีนี้ก็ลองไปหาดูปรากฏว่าสมุทรสงครามมีชุมชนชาวมอญอยู่ค่อนข้างเยอะและดูจากลักษณะภายนอกของย่าการแต่งกายก็ดูคล้ายๆอีกสิ่งหนึ่งที่สื่อถึงความเป็นมอญชัดเจนคือการมวยผมคือชาวมอญเนี่ยเขาจะไว้ผมยาวแบบยาวมากๆแล้วก็จะมวยขึ้นไปแล้วก็จะมีเครื่องมือหนึ่งที่เป็นเหล็กรูปตัวยูเสียบไว้แล้วก็อาจจะมีเครื่องประดับติดไว้ด้วยบางโอกาสแต่ผมก็ไปดูปรากฏว่าอันที่ย่าของตาปักที่ผมมันคือปิ่นปักผมซึ่งไอ้ปิ่นปักผมมันก็มีหลายวัฒนธรรมแหละแต่ที่เด่นคือวัฒนธรรมล้านนาเขาเชื่อว่าปิ่นปักผมจะสื่อถึงการบูชาขวัญบนกระหม่อมก็จากทั้งหมดที่ผมได้พูดเนี่ยก็ดูเหมือนว่าย่าของตาจะเป็นส่วนผสมระหว่างความเป็นมอญและความเป็นล้านนาซึ่งหนังไม่ได้บอกเราชัดเจนมากนักทีนี้ย้อนไปที่การทำนายด้วยกระดูกไก่คือกลุ่มล้วนเนี่ยเขาเป็นชาติพันธุ์ที่มีมานานตั้งแต่เริ่มอาณาจักรล้านนาเลยก็ว่าได้และพิธีนี้ไม่ได้มีแค่ล้านนาแต่ที่มอญก็มีด้วยเพียงแค่วิธีการอาจจะต่างกันสิ่งเหล่านี้ก็เลยพอจะเอามาซัพพอร์ตได้นะครับว่าย่าทวดของตาที่เป็นคนทรงเนี่ยอาจจะมีเชื้อสายมอญหรือไม่ก็ล้านนาเดิมและพิธีกรรมที่เราเห็นได้ในซีนนี้ก็อาจจะเข้าได้กับการทำนายด้วยกระดูกไก่ที่ผมเล่าให้ฟังหรือว่าถ้าใครมีข้อมูลที่น่าสนใจแล้วก็ตรงกว่านี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับมาถึงอีกสัญญาที่เห็นได้ชัดมากๆคือการใช้อำนาจอย่างไม่ชอบธรรมเห็นได้จากเซตติ้งในโรงเรียนเหตุการณ์ต่างๆที่เป็นอีกชนวนให้เหล่าตัวละครเด็กมัธยมปลายเริ่มเข้าสู่เส้นทางการทำของเส้นทางด้านมืดคือถ้าเราถอยออกมาหลายก้าวหน่อยแล้วก็มองมันแบบกลมๆผมว่าโรงเรียนนี้มันเปรียบเสมือนสังคมของมนุษย์และไอ้ครูโอฬารก็คงจะเหมือนคนที่มีอำนาจไอ้กลุ่มของตะสื่อถึงผู้ด้อยอำนาจหรืออาจจะหมายถึงกลุ่มเปราะบางทางสังคมก็ได้จะเห็นได้เลยนะครับว่าคนที่มีอำนาจถ้ามันใช้ไปในทางที่ไม่ชอบธรรมมันก็จะส่งผลเป็นลูกโซ่ไม่จบสิ้นการยัดเยียดสิ่งที่คิดว่าดีโดยไม่ถามความเห็นการกระทำที่ขาดวุฒิภาวะทางอารมณ์และตรรกะสิ่งเหล่านี้ถ้าอยู่ในตัวของผู้ที่มีอำนาจล้วนบรรลัยได้ทั้งสิ้นทีนี้ย้อนไปที่ย่าทวดนิดนึงคือเดทซีนของย่าทวดเนี่ยเป็นเดทซีนที่ผมชอบมากที่สุดแม้ว่ามันจะไม่ได้โหดที่สุดก็ตามเพราะว่านี่ถือเป็นศพแรกที่เกิดขึ้นเมื่อพนรตัดสินใจข้ามเส้นอันนี้ไม่นับรวมสิ่งที่เธอจำเป็นต้องทำตอนที่ไปฆ่าหมอผีคืออันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่เธอตัดสินใจด้วยตัวเองเลยก็ว่าได้และมันสื่อถึงความน่ากลัวในอำนาจของครูพนรมากๆแต่ถ้าเรามองในแง่ของการตีความแล้วปิ่นปักผมเนี่ยถือเป็นตัวแทนของความเชื่อเชิงจิตวิญญาณเลยก็ว่าได้จากที่ผมได้เล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้และแน่นอนไอ้ปิ่นนี้มันน่าจะอยู่ติดตัวของย่าทวดมาตั้งแต่เด็กๆเพราะฉะนั้นการตายด้วยสิ่งนี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนการตายด้วยรากเหง้าแห่งความเชื่อของตัวเองอย่างช่วงต้นเรื่องน้าของตาก็บอกนะครับว่าย่าทวดแกเป็นคนทรงและจากที่เราได้เห็นมาทั้งหมดแกก็พอมีความรู้เรื่องพวกนี้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นการทำของก็ถือเป็นอีกความเชื่อหนึ่งที่ติดตัวแกมาช้านานราวกับปิ่นปักผมอันนี้นำพาไปสู่อีกสัญญาหนึ่งที่สำคัญและเป็นธีมหลักของภาพยนตร์เรื่องนี้คือการเล่นของผมว่ามันสื่อถึงเวรกรรมที่ผูกโยงทุกตัวละครเข้าด้วยกันเป็นวัฏจักรที่ไม่รู้จบเห็นได้จากฉากนี้ที่มาย้ำในตอนจบของลองของภาค 2และอีกนัยยะหนึ่งที่ซ่อนอยู่ก็คือสิ่งนี้กังหันลมจะเห็นได้ว่าหน้าบ้านนาเกลือเนี่ยมันมีกังหันลมอันใหญ่และฉากที่แม่ของเดือนอยู่ในโรงตาก็เอากังหันลมของเล่นใส่เข้าไปในโรงไหนจะซีนนี้ที่ถ้ามองดีๆเนี่ยมันก็ดูเหมือนกังหันลมเหมือนกันคือไอ้กังหันลมที่มันหมุนวนเป็นวงกลมผมว่ามันสื่อถึงวัฏจักรที่ไม่สิ้นสุดตามสัญญาของการเล่นของนั่นก็คือเวรกรรมนั่นเองหรือถ้ามองอีกนัยยะหนึ่งมันอาจจะหมายถึงสิ่งที่ไม่มีใครหนีพ้นถ้ายังมีการก่อกรรมทำเข็นมีกิเลสอยู่สิ่งที่สะท้อนบนสันดานของมนุษย์ทุกยุคทุกสมัยก็คือการเวียนว่ายตายเกิดด้วยแรงกรรมกิเลสตัณหาหรือสังสารวัฏนั่นเองก็จากที่ทุกคนได้ดูกันนะครับทุกตัวละครเนี่ยล้วนเกี่ยวข้องกับการทำของทั้งสิ้นไม่โดนทำก็ไปทำใส่เขาไม่ทำใส่เขาก็ทำใส่ตัวเองไม่เป็นคนทำเองก็มีส่วนรู้เห็นและจุดจบของทุกตัวละครนั้นก็คือความตายที่แสนจะทุกข์ทรมานหรือแม้แต่ตัวครูพนรเองที่ถ้าเรามองจุดจบของเธอในภาคแรกคือการโดนวิสามันเนี่ยบางคนก็อาจจะคิดนะว่าก็ไม่เห็นทรมานเลยโป้งเดียวจบแต่อย่าลืมว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เธอเผชิญมาเรื่องราวที่เธอเป็นผู้ถูกกระทำย่ำยีซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันทรมานเสมือนเธอตายไปแล้วเป็น100 ครั้งเลยก็ว่าได้ทั้งหมดทั้งมวลของลองของนั้นล้วนเกี่ยวกันด้วยการทำของและเวรกรรมที่มีแต่ผู้เริ่มและไม่มีผู้สิ้นสุดเอาไปเลย100 กะโหลกกับหนังเรื่องนี้หนังขึ้นหิ้งในดวงใจตลอดกาล
และก่อนจากกันในคลิปนี้ผมขอย้อนกลับไปคลิปที่แล้วก่อนกับวิเคราะห์เจาะลึกสวยลักไส้คือไม่คิดว่าจะมีคนชอบขนาดนี้อยากขอบคุณทุกคนอีกครั้งจริงๆและที่สำคัญเนี่ยคือพี่ทศพลกับพี่พีรพันธ์เขาเห็นคลิปผมด้วยตอนนี้คอมเมนต์พี่เขาเด้งขึ้นมาเข้าแทบพุ่งดีใจมากๆเลยครับอีกอย่างที่อยากจะบอกก็คือนี่แหละคือสไตล์ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบดูหนังสยองขวัญมากๆแต่คือดูแล้วแม่งไม่มีใครพูดด้วยกูต้องเก็บไว้พูดคนเดียวมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำช่องนี้ขึ้นมาก็อาจจะไม่ได้เป็นการวิเคราะห์ที่ถูกต้องตามหลักวิจารณ์ภาพยนตร์มากนักผมแค่อยากชวนคุยในฐานะคนที่ชอบดูหนังคนหนึ่งก็เท่านั้นเองก็สำหรับ Movie in Detail ครั้งต่อไปอยากให้ผมมาเจาะลึกภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องไหนคอมเมนต์บอกกันได้นะขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบคลิปสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย